ในรูปเขาให้ทำบาร์บีคิวได้แต่ว่าต้องเก็บตอนสั่งปลาบอก大丈夫？はい、ちょっと待ってください。คอฟฟี่อร่อยไหมไม่รู้แต่รู้ว่าขนมอร่อยไม่กล้าถูเดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวเสียกับปีแอมก็จะปีแฟนเขากินผักทองเนี่ยแหละนะ มีไอ้ผักๆเลยไหมเมื่อกี้เหรอประมาณเลือดเหรอ เป็นน้ำสีแดงแท้อย่างเงี้ยใต้อยู่ใต้ป่าป่าอยู่ถ้าเข้าสองถ้ำอ่ะก็600お取りください。เย่มาวีเคฟเข้าง่ายกว่าไอซ์เทลอยู่ข้างล่างคิดว่า Rescue ญี่ปุ่นน่าจะเก่งเขาส่งไปช่วยใครยัง รีบมาช็อตน้ำแข็งมาจากลมน้ำแข็งนะดูดิเป็นก้อนเหมือนที่ช็อตขายมีเสาน้ำแข็ง มีน้ำแข็งงอกมีน้ำแข็งย้อย ซึ่งเกิดขึ้นตามธรรมชาติในช่วงเดือนมกราคมโพรงอากาศที่ต่อเนื่องเป็นท่อยาว ตามการถ่ายของเราว่ากลายเป็นถ้ำฟูงาบุฟูกิสึมีความยาวทั้งสิ้น202 เมตรได้ยินเสียงป้องเมื่อกี้อุ้ยแอนตาซินแจกเอฟบอก
ไม่เอานะ เขาทำซิมูเลตมันจะมี ดีไหม ทำไม แต่เห็นฐานหมดแล้วนะเหมือนให้มันค่อยๆไอ้นี่ละค่อยๆดันโดนดันขึ้นไป ทำป้ายทำป้ายครับ โอ้โหหม้อนี่น่ากินเวอร์ ไม่ได้มองเลย ยังไม่ตื่น กาแฟเซเว่นลาเต้เป็นของเรายังไม่ทันได้กินเลยไอ้นี่ซะแล้วจิ๋วมันจิ๋อ่ะมันแป้งแบบจิ๋วมันจิ๋อ่ะ แป้งหนุบ
秋田で、